วัสดีครับผมนายพนุมาตรโพสาลีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4มาจากโรงเรียนวัดทรงธรรมวันนี้มาประกวดติขอต้อนรับนะครับมาเดี่ยวจากเพลงจีนขิงใหญ่2 ชั้นพร้อมแม่ป่ะพร้อมแบบหน้าออกให้ชีวิตที่แบบใครยังไม่พร้อมไม่ต้องขึ้นครับสมัครอะไรดีพร้อมไหมพร้อมขึ้นครับ